สวัสดีครับวันนี้ผมมีแอปเจ๋งๆมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วครับจากนี้ไปเวลาที่เพื่อนๆชาร์จเครื่องเอาไว้ถ้ามีใครแอบมาหยิบเครื่องของเราไปเสียงแจ้งเตือนจะดังขึ้นทันทีครับช่วยปกป้อง iPhone และ iPad ของเราจากคนที่จะมาขโมยจากคนที่ไม่หวังดีได้ง่ายๆแถมยังทำได้ฟรีเราไปดูวิธีกันเลยครับฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปและอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับก่อนอื่นเราไปดาวน์โหลดแอปกันก่อนครับให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ iSafe Charge ครับตัวแอปแจกให้ใช้งานฟรีไม่มีค่าบริการรายเดือนอะไรนะครับลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับหลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปแล้วเราไปดูวิธีการใช้งานง่ายๆกันเลยครับแค่เปิดแอปขึ้นมาเสียบสายชาร์จแล้วตั้งระดับเสียงดังสุดเพื่อให้เราได้ยินเสียงเวลาแจ้งเตือนด้วยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยเลยครับง่ายสุดๆชาร์จไปได้สบายๆโดยบนหน้าจอของ iSafe Charge จะแสดงระดับพลังงานเป็นวงกลมให้เราทราบด้วยครับแต่เพื่อนๆก็สามารถออกจากแอปสลับไปใช้งานแอปอื่นๆหรือปิดหน้าจอล็อกเครื่องเอาไว้ครับซึ่งแนะนำให้ทำการปิดหน้าจอและล็อกเครื่องดีกว่าครับเพราะทันทีที่มีใครมาดึงสายชาร์จออกเสียงเตือนจะดังขึ้นทันทีและมีแต่เราครับที่รู้รหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่องเท่านั้นที่จะปลดล็อกแล้วเข้าไปปิดแอปเพื่อปิดเสียงให้กับเราได้ครับเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับด้วยวิธีง่ายๆและทำได้ฟรีนี้เราก็ช่วยปกป้องเครื่องของเราจากการถูกขโมยได้แล้วครับแต่ไม่ว่าวิธีนี้หรือวิธีไหนก็ไม่สามารถป้องกันการปิดเครื่องได้นะครับคงต้องรอให้ Apple เพิ่มคุณสมบัติการป้องกันการปิดเครื่องเข้ามาเท่านั้นครับแต่การเพิ่มการป้องกันนี้ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยไม่ป้องกันอะไรเลยครับการไว้ดีกว่าแก้ครับเพราะเครื่องของเราและข้อมูลในเครื่องมีค่ามากเลยครับแอปดีเป็นสีคู่เครื่องแบบนี้ต้องมีไว้เลยครับเพื่อนๆอย่าลืมไปโหลดมาใช้กันนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวแอปแบบไหนแนวไหนคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับถ้าผมไปเจอแอปดีๆที่น่าสนใจจะรีบนำมารีวิวรีบมาแนะนำเพื่อนๆกันเลยครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้าสวัสดีครับ